วัคซีนควรฉีดไหมผมตอบได้เลยว่าไม่ต้องลังเลใจนะครับการฉีดวัคซีนก็เป็นการป้องกันโรคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรไหมผมตอบได้เลยว่าทุกคนควรจะได้รับวัคซีนช่องใหม่พันธรักษาของเรามีข่าวดีมาบอกหากเรามียอด Subscribe ครบ 1,000 Subscribe เราจะแจกรางวัลมูลค่า 100,000 บาทกติกาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะคะอย่าพลาดมาเป็นผู้โชคดีกับเรานะแล้วหลังจากที่หลายๆท่านเนี่ยได้ไปรับวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วค่ะอย่างผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดหรือว่าระดับความรุนแรงเนี่ยมีผลอย่างไรบ้างคะในการฉีดแต่ละช่วงอายุอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องยอมรับก่อนว่าฉีดวัคซีนเนี่ยมีผลข้างเคียงไหมค่ะนะฮะเราต้องแยกว่าผลข้างเคียงกับอาการไม่พึงประสงค์นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าอาการไม่พึงประสงค์ก่อนนะครับนะฮะหรือจะเรียกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับเมื่อเราเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายเราร่างกายก็ต้องพยายามที่จะต่อต้านกับสิ่งนั้นนะครับก็ต้องเกิดปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยนะครับอาจจะมีอาการข้างเคียงบ้างเช่นว่ามีไข้นะครับหรือมีปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดมีเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอันนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดาของวัคซีนทั่วๆไปเพราะเป็นการนำเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปให้กระตุ้นสร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมาครับว่าอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ไม่ร้ายแรงนะครับเรามาดูง่ายๆก็ได้ว่าขณะนี้เนี่ยวัคซีนที่ฉีดในประเทศไทยเนี่ยฮะฉีดไปแล้วประมาณ 1.8 ล้านโดสนะครับก็คือพูดง่ายว่าล้านกว่าคนได้รับการฉีดไปแล้วบางคนเข็มเดียวบางคน2 เข็มนะฮะที่ผ่านมา 1.8 ล้านนี่นะครับยังไม่มีใครเสียชีวิตจากการที่ฉีดมีสาเหตุมาจากการฉีดวัคซีนแต่ที่พบมีอาการข้างเคียงหลายคนเครียดบ่นนะครับว่ามีอาการข้างเคียงเรื่องเป็นไข้ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวพบได้จากรายงานที่เข้ามาสู่กระทรวงนี่นะครับพบได้ประมาณ 10%ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ค่ะใน 10% เนี่ยจริงๆอาจจะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าความเป็นจริงนะฮะเพราะในรายงานการศึกษาถ้าเราไปซักคนไข้ทุกวันหลังฉีดนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 30% เลยที่มีถ้าถามบอกทำไมมีเมื่อเอาเข็มจิ้มเนื้อฉีดเข้าไปถ้าไปถามคนไข้ว่าเจ็บไหมมีอาการข้างเคียงหรือเปล่าก็เจ็บทุกคนถูกไหมครับตัวเลขควรจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับว่าเจ็บแต่บางคนก็บอกว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะไรทำนองนั้นนะครับส่วนอาการข้างเคียงที่มีเป็นข่าวกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าเรื่องของการเกิดริ่มเลือดนะฮะการเกิดริ่มเลือดเนี่ยนะครับทุกคนยอมรับว่าเป็นอาการที่ข้างเคียงที่เกิดจากวัคซีนจริงๆนะครับวัคซีนในกลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นวัคซีนไวรัสเวกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นจอร์นสันไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาการเกิดริ่มเลือดถ้าไปอุดตันในหลอดเลือดดำนะฮะซึ่งเกิดได้แต่อุบัติการณ์อันนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะเกิดเนี่ยนะครับมันจะเกิด1 ในประมาณเป็นแสนโดสที่ฉีดครับ1 ในประมาณเป็นแสนโดสที่ฉีดนะครับแล้วก็โรคนี้เนี่ยนะครับจริงๆการเกิดริ่มเลือดเนี่ยนะครับถ้ารีบรักษาตั้งแต่เริ่มต้นนะที่มาฉีดไปแล้วส่วนใหญ่จะเกิดหลังวันที่4นะถึงประมาณ2 หรือ 3 สัปดาห์ถ้ารีบบอกหาหมอโดยเร็วนี่นะครับเป็นโรคที่รักษาได้นะครับนะแล้วก็สามารถป้องกันการสูญเสียชีวิตได้หรือแม้กระทั่งการแพ้จากวัคซีนแบบรุนแรงนะครับการแพ้แบบรุนแรงถึงที่เรียกว่าช็อกนะครับหลังฉีดเราก็มีการป้องกันโดยการที่ว่านะฉีดวัคซีนตัวนี้เป็นตัวใหม่ขอให้อยู่โรงพยาบาลสังเกตอาการอย่างน้อย30 นาทีในอเมริกาเองตอนหลังเนี่ยลดเหลือ15 นาทีด้วยซ้ำแต่เราก็บอกขอให้อยู่โรงพยาบาล30 นาทีถ้าคุณแพ้วัคซีนนะครับมีที่เราเรียกว่าช็อกเนี่ยนะครับเรามียาแก้ไขได้นะฮะแม้กระทั่งในอเมริกาหรือจะเกิดขึ้นในประเทศไทยก็ตามแต่เนี่ยนะครับถึงเกิดขึ้นมองดูแล้วเนี่ยมันรุนแรงแต่รักษาได้ไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับส่วนการที่มีรายงานว่ากลุ่มคนของระยองกลุ่มคนที่นั่นที่นี่ฉีดแล้วมีอาการชาคล้ายกับสโตรก
ฟังดูครับโอ้โหน่ากลัวฟังดูน่ากลัวเป็นฉีดแล้วเป็นสโตรกหรือมีอาการคล้ายกับสโตรกตอนนี้มีการเข้าไปศึกษากันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีในประเทศไทยเราเนี่ยพบค่อนข้างเยอะกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำนะครับที่รายงานเข้ามาเนี่ยมีถึง 200-300 รายนะครับโดยเฉพาะวัคซีนชิโนแวคนะครับเมื่อฉีดแล้วมีการชาเกิดขึ้นมีแขนขาอ่อนแรงนะครับแต่เมื่อศึกษาเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเกิดจากเส้นเลือดตีบไม่มีเลยแล้วก็มีการทำคอมพิวเตอร์มีการทำ MRI สมองนะทุกรายไม่มีพยาธิสภาพนะครับแล้วทั้งหมดที่เกิดขึ้นมานี้เนี่ยนะครับก็หายเป็นปกติดีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาการจากจิตใจไหมคะข้างเคียงจากจิตใจเราคงพูดแบบนั้นก็ได้หรือแบบนั้นจะถูกหรือไม่ถูกก็นะคือแต่เรารู้อยู่ว่าถ้าเราได้ยินข่าวทุกวันว่าวัคซีนอันนี้มีอาการข้างเคียงอย่างนั้นทุกคนก่อนฉีดเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ากลัวนะครับเดินมาเนี่ยครับจะมาฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยความกลัวเนี่ยเป็นเหตุเนี่ยมากทีเดียวนะจากการที่เรามาฉีดวัคซีนผมเองเนี่ยผมฉีดวัคซีนโควิดให้กับที่มาที่หน่วยเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าคนมาฉีดวัคซีนเนี่ยเดินมาดีๆเนี่ยฮะเราวัดความดันนั่นเองความดันขึ้นไป180หรือบางคนอาจจะขึ้นมากกว่านั้นเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีความดันสูงด้วยซ้ำแต่ทำไมขึ้นไปขนาดนั้นนะเพราะเราได้ยินข่าวทุกวันจนทำให้มีความกลัวนะว่าฉีดแล้วจะเป็นอะไรเป็นอย่างงู้นแบบนี้พอเดินเข้ามาเท่านั้นเองฮะยังไม่ทันฉีดวัคซีนเลยความดันก็ขึ้นแล้วนะครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเรียนขอให้ทุกคนเนี่ยสบายใจนะครับรีแลกซ์นะครับว่าถือเป็นเรื่องธรรมดาเด็กเราก็ฉีดวัคซีนกันเยอะแยะไข้หวัดใหญ่เราก็ฉีดกันทุกปีนะฮะแม้กระทั่งผู้สูงอายุเราก็ยังมีวัคซีนอย่างนู้นอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะก็ขอให้คิดว่าวัคซีนเป็นของดีในการป้องกันเราไม่ให้เป็นสรุปง่ายๆคือฉีดให้ได้ไวที่สุดยังไม่มีการตายจากการฉีดวัคซีนและเกิดผลข้างเคียงด้วยผลข้างเคียงที่พูดถึงเนี่ยมีแต่มันเป็นผลข้างเคียงที่ไม่มีความพิการหลงเหลือไม่มีอะไรเลยนะครับอย่างผลข้างเคียงไข้ผลข้างเคียงเกิดอาการชาผลข้างเคียงอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแค่ 1-3 วันหายเป็นปกติหมดนะฮะที่บอกว่าถึงกับมีพิการไม่มีนะคะขนาดที่ฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นล้านนะครับต่อไปเนี่ยเราจะต้องฉีดให้ได้จำนวนประชากรมากพอนะเราคงมีข่าวมีอะไรออกมามากมายอีกมากใช่ไหมคะแต่อย่างข่าวที่แบบว่าการเตรียมตัวก่อนรับวัคซีนจะต้องทานยาพาราดื่มน้ำเยอะๆอะไรแบบนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเรารู้ว่าเราจะไปฉีดวัคซีนสิ่งที่สำคัญการเตรียมตัวที่ดีที่สุดก็ทำให้สบายใจรู้สึกดีใจว่าจะได้รับวัคซีนแล้วนะอุตส่าห์รอมาตั้งนานนะครับแม้กำลังรอเห็นหน้าแฟนสักทีนะครับมาถึงมันควรจะดีใจนะไม่ใช่ว่ามาถึงปั๊บเนี่ยนะครับตื่นเต้นกลัวนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมประการแรกก็คือว่าเรื่องของจิตใจนะครับส่วนเรื่องของการเตรียมอย่างอื่นนะครับก็โอเคพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้เหมาะสมร่างกายแข็งแรงดีสมบูรณ์ไม่เป็นไข้ในช่วงนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าจำเป็นไหมที่จะต้องดื่มน้ำถึง6 ลิตรผมอ่านในไลน์แล้วผมก็ตกใจเหมือนกันว่าดื่มน้ำ6 ลิตรนะไม่จำเป็นเลยครับขอให้วันฉีดอย่าให้ขาดน้ำนะครับถ้าร่างกายเราไม่มีภาวะขาดอยู่ในภาวะสมดุลที่ปกติไม่ต้องเกินไม่ต้องกินน้ำก็ไปเกินนะกินน้ำพอประมาณที่คิดว่าร่างกายไม่ขาดน้ำถือว่าเป็นโอเคนะครับนะฮะไม่ต้องเตรียมเป็นพิเศษนะแล้วจะบอกว่าต้องกินพาราเซตามอลมาก่อนไหมไม่ควรกินมาก่อนไม่ควรกินมาก่อนไม่ควรกินมาก่อนเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นไข้หรืออะไรก็ตามแต่หลังฉีดวัคซีนจะไม่เกิดทันทีหลังฉีดวัคซีนนะฮะมันจะต้องไปเกิดไปแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นถ้ากินไปก่อนอีก 3-4 ชั่วโมงยาหมดฤทธิ์แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าจะกินพาราเซตามอลไม่ว่าเลยแต่ควรจะกินหลังจากกลับถึงบ้านนะครับเมื่อกลับถึงบ้านแล้วฉีดวัคซีนกลับถึงบ้านแล้วถ้าจะกินพาราเซตามอลยินดีครับโดยเฉพาะฉีดแอสตราเซเนกานะฮะถ้าฉีดชิโนแวคเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องกินเลยเพราะว่า
ซิโนแวคเนี่ยโอกาสไข้เนี่ยน้อยมากด้วยชิวๆเลยนะครับแต่ถ้าแอสตราเซเนกาเรายอมรับเลยว่าถ้าฉีดในผู้สูงอายุอาการข้างเคียงจะน้อยกว่าฉีดในคนที่มีอายุน้อยนะครับแล้วคนที่มีอายุน้อยเนี่ยเราก็พบอีกว่าผู้หญิงจะมีอาการข้างเคียงมากกว่าผู้ชายนะครับไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะบอกเสมอเลยใครก็ตามที่มีอาการข้างเคียงมากๆคนนั้นภูมิจะสูงนะก็ขอให้คิดในแง่ดีก็แล้วกันว่าปฏิกิริยาในร่างกายเราตอบสนองเนี่ยโอ้โหมันแรงมันก็เลยสร้างภูมิซะสูงเลยนะฮะคนที่มีอาการข้างเคียงมากผลดีอันหนึ่งก็คือภูมิต้านทานจะสูงมากค่ะแล้วถ้าเป็นในเรื่องของวัคซีนเนี่ยความกังวลของคนทั่วไปก็คงจะแค่เตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมจิตใจให้พร้อมถูกไหมคะคุณหมอแต่ถ้าอย่างในผู้หญิงเนี่ยค่ะที่จะมีความกังวลมากกว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าผลข้างเคียงอย่างเช่นผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ให้นมบุตรหรือว่ากำลังมีประจำเดือนแบบนี้ค่ะคุณหมอเขาจะต้องกังวลในส่วนของอะไรบ้างที่จะไปฉีดเนี่ยค่ะผมเอาคุณสุภาพสตรีที่มีประจำเดือนก่อนนะครับในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยการมีประจำเดือนถือเป็นเรื่องปกติเป็น normal cycle ของคนเราอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่ได้มีข้อห้ามเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับว่าช่วงมีประจำเดือนนี่ห้ามฉีดวัคซีนนะไม่มีแน่นอนนะครับขอให้ปฏิบัติตัวอย่างไรดำรงชีวิตอย่างไรถึงเวลาไปฉีดวัคซีนไปได้เลยนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนหรือต้องอะไรต่างๆไม่จำเป็นนะครับขอให้สบายใจได้ในเรื่องนี้นะฮะมีหลักฐานชัดเจนว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะส่วนการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับการฉีดวัคซีนนี้เนี่ยนะครับไม่มีความจำเป็นต้องกินยาคุมกำเนิดว่าจะเลื่อนการตั้งครรภ์นะครับไม่มีความจำเป็นนะครับก็ไปฉีดนะครับไปถึงว่าสุภาพสตรีที่แต่งงานแล้วกำลังวางแผนที่จะมีลูกบอกว่าจะฉีดได้ไหมเนี่ยเรากำลังจะมีลูกนะฉีดได้ครับนะแต่วัคซีนนี้เรารู้ว่าอันที่หนึ่งในสตรีตั้งครรภ์เนี่ยโดยเฉพาะการตั้งครรภ์ใน3 เดือนแรกถ้ารู้ว่าตั้งครรภ์ให้เลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อนนะครับเพราะว่าปัจจุบันเราไม่รู้วัคซีนนี้เป็นของใหม่เราก็ไม่อยากให้เอาสิ่งแปลกปลอมอะไรนะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับกำลังเริ่มตั้งครรภ์นะฮะจริงๆอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยก็หมายความว่าไม่ต้องไปตรวจว่าตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์นะไม่ต้องเอาปัสสาวะมาตรวจนะครับว่าตั้งครรภ์ไม่กันก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนไปฉีดแต่ถ้าฉีดแล้วเกิดตั้งครรภ์นะครับเข็มที่2ก็เลื่อนออกไปนะครับเลื่อนออกไปไม่เป็นไรเลยตั้งครรภ์จนคลอดแล้วก็ฉีดเข็ม2ก็ได้ไม่ได้ว่ากันในทางปฏิบัติอีกอันหนึ่งก็คือว่าสตรีตั้งครรภ์เนี่ยนะครับจะฉีดวัคซีนได้ไหมเราให้ถืออย่างนี้ครับถ้าใน3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยไม่ควรที่จะฉีดวัคซีนแต่หลัง3 เดือนไปแล้วเนี่ยนะครับให้มาคำนึงถึงความเสี่ยงของวัคซีนกับประโยชน์ที่ได้ของวัคซีนผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่าถ้าคุณสุภาพสตรีเป็นพยาบาลก็ได้เป็นหมอก็ได้หรือใครก็ได้ที่ต้องทำงานอยู่กับอาสาสมัครที่ต้องทำงานอยู่กับคนไข้และคนไข้โควิดด้วยนะฮะหรือในหมู่บ้านนั้นกำลังระบาดอย่างหนักเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่าถ้าสตรีตั้งครรภ์เป็นโควิดอาการจะรุนแรงมากอาจจะเสียชีวิตหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อบุตรในครรภ์ถ้าในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับผลเสียนี่มันเยอะเหลือเกินผลประโยชน์ของวัคซีนในการป้องกันแม้ก็เป็นโควิดเนี่ยมากกว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับเราก็มาคุยกันแล้วชั่งน้ำหนักระหว่างผลดีผลเสียนะครับถ้าผลดีมีมากกว่าฉีดแล้วก็ไม่เป็นโควิดแล้วก็ยังทำงานของเขาได้อยู่ในด่านหน้านะครับช่วยดูแลคนไข้คุณพยาบาลตั้งครรภ์อยู่เนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ฉีดนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนไปนะครับเพราะว่าวัคซีนจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นเชื้อที่มันตายแล้วทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น mRNA วัคซีนหรือไม่ว่าวัคซีนเชื้อตายของชิโนแวคนะครับเขาก็บอกว่าโอเคถ้าตั้งครรภ์เกิน3 เดือนไปแล้วนะครับแล้วมีความจำเป็นที่คิดว่าประโยชน์มีมากกว่าก็ให้ฉีดนะครับ
ในทำนองเดียวกันอีกนะฮะว่าหลายคนก็ตั้งคำถามบอกว่าแล้วกำลังให้นมลูกอยู่ล่ะคุณแม่จะฉีดวัคซีนได้ไหมนะแน่นอนเราก็ไม่ไปฉีดในเด็กนะฮะเพราะวัคซีนตัวนี้ยังไม่อนุญาตให้ฉีดในเด็กนะนี่ในตัวคุณแม่เองเนี่ยนะฮะเราก็มาดูว่าถ้าคุณแม่เสี่ยงก็ไม่มีข้อห้ามอะไรเลยที่จะต้องฉีดไม่ได้นะถึงแม้ฉีดแล้วบอกว่าจะต้องให้ปั๊มนมทิ้งไหมนะไม่มีความจำเป็นนะครับนะฮะเพราะเราถือว่าองค์การอนามัยโลกเองเนี่ยก็พยายามย้ำเลยว่านมแม่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีข้อบ่งชี้ที่จะบอกว่าถ้าคุณแม่ฉีดวัคซีนแล้วคุณแม่ลูกจะกินนมแม่ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ถึงแม้ไม่มีข้อมูลนะครับจนกว่าจะมีการศึกษาที่ชัดเจนเนี่ยนะครับในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวโปรตีนนี้โอกาสที่จะหลุดมาในน้ำนมอะไรต่างๆมันน้อยมากแล้วโอกาสที่จะไปdisturb หรือไปทำอันตรายต่อเด็กเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นนะครับถ้าคุณถูกใจคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะและถ้าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะวัคซีนที่ใช้อยู่ทั่วโลกขณะนี้เนี่ยนะครับมันมีถึงประมาณสัก13บริษัทหรือ13ยี่ห้อก็แล้วกันนะถ้าเราแบ่งแพลตฟอร์มหรือแบ่งกลุ่มรูปแบบของวัคซีนเนี่ยแล้วแบ่งได้เป็น4รูปแบบ